งสารป้าสุกมาป้า เสียสติแล้วยังต้องมาติดมาดาเดียอีกแม่ข้าเจ้าหายแล้วจำข้าเจ้าได้บอกคุ้มขังแล้ว ยุงชุมจริงเว้ยทำอะไรของมันวะคุณพิมพ์เจ้าค่ะนางมุนยามันทำอะไรแปลกๆอีกแล้วเจ้าค่ะทำอะไรมันเข้าไปในป่าแล้วเก็บกระโจมอะไรสักอย่างกลับห้องเจ้าค่ะมันทำอย่างนั้นไปทำไมเจ้าค่ะหรือว่าเราจะเรียกมันมาถามเลยดีไหมเจ้าค่ะไม่ต้อง ถึงเองไปถามมันก็คงไม่บอกอะไรหรอกจับตาดูมันไว้ก่อน เจ้าค่ะ